เรื่องย่อแสนรักทางช่อง3ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นาทีทางช่อง3ตอนที่6ที่บ้านตรงพาณิชย์คุณนายเหมยยืนยันว่าจะให้ระวีไปเรียนต่อเมืองนอกแม้ระวีจะขอร้องมากแค่ไหนเท่าแก่จิวและคุณนายเหมยก็ยืนยันที่จะส่งระวีไปเรียนต่อเมืองนอกเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ให้ซ้ำรอยเหมือนกับรักอีกส่วนคิดสมัยก็พยายามพูดให้ราณีตัดใจจากระวียังไงก็ไม่มีทางสมหวังกันได้แม้ราณีจะรู้อยู่เต็มอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้แต่เธอก็ไม่อาจตัดใจจากระวีได้เช่นกันระหว่างที่ราณีจะกลับเข้าห้องเชมก็ของขวัญของระวีมาให้และของขวัญของระวีก็คือผ้าพันคอนั่นเองจันแรมเอาจดหมายของระวีที่เขียนถึงราณีไปให้กับทัพเพื่อฝากให้กับราณีและจันแรมก็ขอให้ทัพช่วยเธอโดยเล่าว่าคุณนายเหมยเคยวางย้ายเธอแท้งมาแล้วและเธอก็คิดว่าคุณนายเหมยไม่มีทางปล่อยเธอไว้แน่หลังจากที่ระวีไปเรียนต่อเมืองนอกระวีและราณีก็เขียนจดหมายถึงกันและกันเสมอต่อมาจันแรมเจ็บท้องคลอดแต่คนรถกลับขับรถไปส่งเฒ่าแก่จิวไปกินเลี้ยงที่กรุงเทพคุณนายเหมยจึงต้องขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลระหว่างทางจันแรมบอกว่าเธอจะอ้วกและขอลงจากรถหลังจากนั้นก็พยายามหนีไปหาทัพเพราะกลัวว่าคุณนายเหมยจะฆ่าทั้งเธอและลูกคุณนายเหมยกับง้อก็ออกตามหาแต่ก็หาจันแรมไม่เจอคุณนายเหมยจึงขับรถไปแจ้งตำรวจและกลับมารอที่บ้านเมื่อเฒ่าแก่จิวกลับมาที่บ้านคุณนายเหมยก็เล่าทุกอย่างให้ฟังเฒ่าแก่จิวจึงออกไปตามหาจันแรมแต่จันแรมก็อุ้มศพลูกกลับมาทุกคนตกใจมากและจันแรมก็หมดสติไปหลังจากที่จันแรมฟื้นขึ้นมาเธอก็จำใครไม่ได้อีกเลยเฉินและหงโยกมาเยี่ยมจันแรมที่โรงพยาบาลเมื่อเฉินเจอกับคุณนายเหมยก็โทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเหมยแม่เหมยจะอธิบายยังไงเฉินก็ไม่เชื่อคุณนายเหมยโมโหจึงกลับบ้านไปเฉินมั่นใจว่าทั้งหมดเป็นแผนของคุณนายเหมยรวมทั้งเรื่องของหงโยกด้วยเขาจึงสัญญากับตัวเองว่าจะตามล้างแค้นกับลูกๆทุกคนของเหมยทัพสงสารจันแรมจึงมาขอแต่งงานและรับจันแรมไปอยู่ด้วยหลังจากนั้นเหมยก็เขียนจดหมายไปบอกรักให้เขารีบเรียนให้จบแล้วกลับมาเหมยจะหาเมียที่เหมาะสมให้เมื่อราณีเรียนจบม.6 กลับมาพิสมัยจึงให้รางวัลด้วยการให้ราณีไปเรียนต่อเมืองนอกต่อมาที่เมืองนอกสามตีกลับมาที่บ้านพักก็พบกับราณีที่มาเรียนต่อทำให้ระวีดีใจมากที่พบกับราณีอีกครั้ง5 ปีต่อมารักกลับมาเมืองไทยหลังจากที่เรียนจบทัพและเฉินมาแอบดูรักด้วยความแค้นเมื่อรักกลับมาคุณนายเหมยก็นัดให้รักไปดูตัวส่วนเฒ่าแก่จิวก็คุยกับรักว่าจะให้เขามาบริหารโรงแรมตอนที่7ที่เมืองนอกราณีมาหาระวีทุกวันทำให้รณกรรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกินแต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังรักราณีอยู่แต่ก็ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกนี้เอาไว้คุณนายเหมยนัดให้รักไปดูตัวรักตะลึงในความสวยสะดุดตาของดวงพรจึงมีแผนที่จะแต่งงานกันราณีหลับอยู่ที่บ้านของระวีด้วยความรักทำให้รณกรเผลอจูบราณีจึงตบหน้าเพื่อเตือนสติและบอกว่าอย่าเอาเธอมาทำให้พี่น้องทะเลาะกันและเตือนว่าอย่าทำแบบนี้กับเธออีกราณีจึงรีบกลับออกไประหว่างทางราณีได้พบกับระวีแต่เธอก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ระวีฟังระวีจึงไปส่งราณีที่บ้านที่ร้านทองของหงโยกมีคนมาเล่าให้หงโยกฟังเรื่องที่รักจะขึ้นมาบริหารโรงแรมเธอจึงมาเล่าให้เฉินฟังที่โรงสีหลังจากที่เฉินแก้ปัญหาเรื่องงานเสร็จเฒ่าแก่จิวก็เอาที่ดิน2 ไร่มาให้เพื่อเอาไว้ปลูกบ้านเพื่อไม่ให้เฉินน้อยใจเรื่องที่รักจะมาบริหารโรงแรมแต่เฉินบอกว่าเขารู้แล้วว่าหลายคนต่างก็บอกว่าน่าจะเป็นเฉินที่ได้ขึ้นเพราะเขามีประสบการณ์มากกว่า
คุณนายเหมยเข้ามาแล้วบอกว่ารักเหมาะสมแล้วเพราะเขาเรียนจบการโรงแรมจากเมืองนอกน่าจะบริหารโรงแรมได้ดีกว่าเฉินแน่นอนเฉินจึงปฏิเสธที่ดินของเฒ่าแก่จิวและปะทะคารมกับคุณนายเหมยเฒ่าแก่จิวจึงรีบพาคุณนายเหมยกลับไปทับพาจันแรมมาเที่ยวตลาดและบังเอิญเจอกับรักทับจึงรีบพาจันแรมไปส่วนรักก็แปลกใจที่จันแรมจำตนไม่ได้ที่บ้านของเฉินถามถึงประวัติของดวงพรกับหงโยกจึงรู้ว่าเธอเป็นลูกสาวเจ้าของโรงงานทอผ้าเฉินอิจฉารักที่ได้บริหารโรงแรมในขณะที่ตนได้แค่ดูโรงสีรักมาส่งดวงพรที่บ้านหลังจากที่ไปดินเนอร์ด้วยกันมาระหว่างทางที่รักกลับบ้านกลับโดนลอบทำร้ายจนสลบไปที่เมืองนอกรณกรตัดสินใจกลับเมืองไทยพอรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินของระวีและราณีที่โรงพยาบาลตำรวจมาสอบปากคำรักเฒ่าแก่จิวและคุณนายเหมยว่ามีปัญหากับใครหรือสงสัยใครไหมเฒ่าแก่จิวแล้วรักบอกว่าไม่มีแต่เหมยกลับบอกว่ายังไม่อยากปรับปรำใครถ้ายังไม่มีหลักฐานเธอคิดว่าคนที่ทำร้ายรักน่าจะเป็นเฉินแน่นอนแต่แท้จริงแล้วคนที่ทำร้ายรักก็คือทัพเมื่อรณกรกลับมาถึงเมืองไทยคุณนายเหมยโกรธที่รณกรเรียนไม่จบจึงให้เฒ่าแก่จิวตัดสินใจเฒ่าแก่จิวจึงให้รณกรไปช่วยงานรักที่โรงแรมด้านระวีก็ขอราณีแต่งงานหลังจากที่ทั้งคู่เรียนจบราณีก็ตอบตกลงเพราะเธอก็รักระวีมากเช่นกันหงหยกมาคุยกับดวงพรแล้วแกล้งเผลอหลุดปากเรื่องจันแรมส่วนรักก็แซวรณกรว่าที่เขาอยู่เมืองนอกต่อไม่ได้เพราะทนอยู่เป็นส่วนเกินไม่ไหวและบอกว่าเขารู้นานแล้วว่ารณกรแอบชอบราณีรณกรจึงบอกว่าที่เขายอมถอยเพราะเห็นแก่ระวีและไม่อยากให้พี่น้องทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงด้วยคุณนายเหมยมาตบหงโยกเรื่องที่บอกเรื่องจันแรมกับดวงพรและบอกให้เฉินกับหงโยกไม่ให้มาเหยียบที่บ้านอีกแท้จริงแล้วทั้งหมดเป็นแผนของดวงพรที่ต้องการจะเป็นซอใหญ่ของบ้านหลังนี้ที่โต๊ะกินข้าวของบ้านตรงพาณิชย์เฒ่าแก่จิวเร่งส่งมอบงานให้รักและรณกรเพื่อไปทำตามความฝันที่อยากจะสร้างโรงหนังแห่งแรกของจังหวัดต่อมารักและรณกรโดนพนักงานประท้วงอย่างหนักที่ไล่คนงานออกเพราะพวกเขาทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพร้อนไปถึงเฒ่าแก่จิวและคุณนายเหมยที่ต้องยอมขอให้เฉินมาช่วยเจรจาแต่เฉินมีข้อแลกเปลี่ยนคือต้องให้เขาไปบริหารโรงแรมและต้องให้เขากับหงโยกเข้าไปอยู่ในบ้านตรงพาณิชย์ตอนแรกคุณนายเหมยไม่ยอมแต่เฒ่าแก่จิวเกลี้ยกล่อมจนคุณนายเหมยยอมในที่สุดเฉินมาเจรจากับพนักงานจนพนักงานยอมเฒ่าแก่จิวจึงเห็นความสามารถจึงแต่งตั้งให้เฉินขึ้นมารักษาการโรงแรมแทนตอนที่8พอได้เป็นผู้จัดการโรงแรมเฉินก็พาหงโยกย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณนายเหมยแล้วเริ่มต้นป่วนคุณนายเหมยทันทีส่วนระวีก็พาราณีไปแต่งงานที่โบสถ์แต่ทั้งสองก็ยังห่วงว่าครอบครัวของตนเองจะไม่ยอมรับเรื่องนี้อยู่ดีทำให้ทั้งสองลำบากใจมากคืนนั้นเฉินเมากลับมาที่บ้านทำให้คุณนายเหมยโมโหมากเฒ่าแก่จิวจึงให้หงโยกรีบพาเฉินกลับห้องแท้จริงแล้วเฉินไม่ได้เมาแค่แกล้งเมาเพื่อแกล้งด่าคุณนายเหมยเท่านั้นเฉินบริหารโรงแรมดีขึ้นเรื่อยๆจนเหมยเกิดความกลัวจึงเรียกระวีกลับเมืองไทยส่วนราณีก็ถูกเรียกตัวกลับบ้านเหมือนกันระวีและราณีต่างก็บอกกับทางบ้านว่าจะไม่กลับเมืองไทยถ้าไม่ได้แต่งงานกันพิสมัยไม่ยอมให้ราณีแต่งงานเพราะกลัวว่าจะส่งเนื้อเข้าปากเสือส่วนคุณนายเหมยก็ไม่ยอมเช่นกันจึงตัดสินใจไม่ส่งเงินไปให้ระวีที่เมืองนอกอีกในขณะที่ระวีและราณีตัดสินใจแอบกลับเมืองไทยมาหาบ้านเช่าและหางานทำเฉินพยายามกดขี่รักและรณกรและอ้างว่าเป็นวิธีฝึกงานในแบบฉบับของตนรักและรณกรจึงมาปรึกษาเรื่องนี้กับเฒ่าแก่จิวและคุณนายเหมยพอเฉินเอาแต่ใช้งานไม่เคยแนะนำว่ารักคือผู้ช่วยและหงโยกก็ใช้ให้รณกรไปซื้อลอดช่องให้
โดยไม่เกรงใจว่าเขาคือลูกเจ้าของโรงแรมคุณนายเหมยโกรธมากจึงเหน็บเฉินว่าให้รีบเคลียร์งานเพราะเธอจะให้รวีมาบริหารโรงแรมแทนต่อมารักและดวงพรก็แต่งงานกันวันต่อมาก็มีแห่รอบเมืองระหว่างทางก็เจอกับจันแรมเธอยังจำรักไม่ได้แค่คุณหน้าเท่านั้นระวีได้งานแรกคืองานเสิร์ฟอาหารในงานแต่งงานของรักที่โรงแรมเจริญรุ่งจึงรีบไปทำงานเมื่อราณีกลับมาที่บ้านก็พบว่าพิสมัยรออยู่ที่บ้านสุดท้ายทั้งสองก็สามารถเคลียร์ใจกันได้และพิสมัยก็ยอมให้ระวีและราณีแต่งงานกันคุณนายเหมยมาคุยกับเฉินและไม่ยอมให้เฉินมางานเลี้ยงแต่งงานของรักตอนที่ 9เฉินแค้นคุณนายเหมยเลยวางแผนให้หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดในงานแต่งงานของรักที่ระวีต้องไปเสิร์ฟขนมหวานในงานระหว่างที่ไฟดับเฉินและหงโยกจึงถือโอกาสเอาบัตรกำนันมาให้กับแขกในงานเลี้ยงเพื่อเอาหน้าคุณนายเหมยจึงอับอายและแค้นเฉินมากคุณนายเหมยจึงเดินมาดูที่เกิดเหตุที่หม้อแปลงไฟระเบิดแล้วบังเอิญเจอกับระวีแต่รณกรก็มาช่วยออกหน้าแทนระวีหนีออกมาพบกับทัพและราณีพอดีจึงรีบพากันกลับเมื่อคุณนายเหมยกลับมาที่บ้านก็คุยกับทุกคนเธอมั่นใจว่าเฉินต้องรู้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแน่แต่เท่าแก่จิวออกตัวแทนเฉินเพราะไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าเฉินเป็นคนทำระวีติดใจเรื่องที่หม้อแปลงไฟระเบิดจึงเอาเรื่องนี้มาคุยกับราณีวันต่อมารณกรก็นัดระวีมาพบแต่คุณนายเหมยก็มาด้วยสุดท้ายคุณนายเหมยก็ยอมให้ระวีแต่งงานกับราณีเพื่อแลกกับการที่ระวีต้องเข้ามาบริหารโรงแรมเพราะเหมยตั้งใจจะเขี่ยเฉินออกระวีกลับมากราบขอโทษเท่าแก่จิวที่บ้านแล้วเท่าแก่จิวคุณนายเหมยและระวีก็ไปสู่ขอราณีที่บ้านของพิสมัยแม้คุณนายเหมยกับพิสมัยจะมีทะเลาะกันเรื่องสินสอดและพิธีการจัดงานแต่งงานอยู่บ้างแต่ก็สามารถเคลียร์กันได้ในที่สุดดวงพรแอบเหน็บหงโยกเรื่องที่ระวีกลับมาแล้วหลังจากที่ระวีแต่งงานกับราณีก็คงจะขึ้นรับตำแหน่งบริหารโรงแรมทันทีทำให้หงโยกตกใจมากหงโยกจึงรีบโทรไปบอกเรื่องนี้เฉินตกใจและโกรธคุณนายเหมยมากที่ยอมให้ระวีแต่งงานกับราณีเพื่อให้ระวีมานั่งตำแหน่งแทนตนเฉินจึงคิดว่าเขาคงต้องรีบจัดการกับสิ่งที่เขากำลังดำเนินการอย่างลับๆอยู่รณกรเสียใจมากที่ระวีและราณีกำลังจะแต่งงานกันจึงมาดื่มเหล้าที่บาร์กับเพื่อนจนได้พบกับโฉมฉวีเขาตกหลุมรักโฉมฉวีตั้งแต่แรกเห็นสุดท้ายทั้งสองก็มีอะไรกันคุณนายเหมยมาหารณกรที่ห้องแต่ระวีบอกว่าเขายังไม่กลับระหว่างนั้นรักเอาน้ำและผลไม้ขึ้นมาเสิร์ฟให้กับดวงพรคุณนายเหมยจึงรีบเตือนรักว่าอย่าตามใจดวงพรมากระวังจะเหลิงคุณนายเหมยจึงถามหารณกรกับรักจึงบอกว่ารณกรไปกินเลี้ยงถ้าดึกอาจจะนอนที่โรงแรมเลยพรุ่งนี้ค่อยกลับระวีจึงช่วยพูดให้รณกรจนคุณนายเหมยยอมต่อมาระวีและราณีกำลังเร่งเตรียมงานแต่งงานส่วนรณกรก็พาโฉมฉวีมานั่งเล่นที่สวนและตัดสินใจขอโฉมฉวีแต่งงานแต่เธอกลับบอกว่าขอคิดดูก่อนเพราะกลัวว่าทางบ้านของรณกรจะไม่ยอมรับเธอที่เป็นนักร้องกลางคืนรณกรจึงให้เวลาโฉมฉวีตัดสินใจ1 อาทิตย์แล้วค่อยมาให้คำตอบเขาเย็นวันนั้นทุกคนกำลังกินข้าวเฉินและหงโยกก็กลับมาพอดีเฒ่าแก่จิวจึงชวนกินข้าวเราจึงบอกว่าโต๊ะนั่งไม่พอแล้วเพราะเดี๋ยวก็มีราณีมาเพิ่มและเขากับดวงพรก็ว่าจะมีลูกด้วยกันสัก5 คนเรื่องลูกทำให้หงโยกสะเทือนใจมากเพราะเธอไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วรณกรจึงบอกว่าให้เผื่อที่ให้กับเมียเขาด้วยคุณนายเหมยจึงรีบแย้งว่าอย่าไปคว้าผู้หญิงที่ไหนมาพอเธอได้ดูไว้ให้แล้วเฒ่าแก่จิวจึงเปลี่ยนมาถามเรื่องที่โรงแรมกับเฉินเพราะเห็นว่ามีปัญหาอยู่คุณนายเหมยจึงบอกให้รีบแก้จะได้ส่งต่องานให้กับระวีเฉินจึงบอกว่าขอเวลาอีก1 เดือนเพื่อเคลียร์ระวีจึงขอให้เฉินเคลียร์งานและอยู่สอนงานเขาก่อนดีกว่าเหมยจึงยอม
ทัพพาจันแรมไปดูขบวนขันหมากของระวี จันแรมตกใจมากและออกอาการทันทีเมื่อเห็นหน้าคุณนายเหมยที่งานแต่งที่บ้านของพิสมัยทุกคนเชียร์ให้ระวีและราณีหอมแก้มกันรณกรจึงออกไปก่อนเพราะยังตัดใจเรื่องราณีไม่ได้ส่วนดวงพรก็ดูออกว่ารณกรแอบชอบราณีตอนที่10เมื่อทุกคนกลับมาจากงานแต่งงานบ้านพิสมัยเพื่อมาจัดงานแต่งต่อที่บ้านของคุณนายเหมยคุณนายเหมยจึงรีบเดินตามแผนขจัดเสี้ยนหนามโดยการหักหน้าเฉินโดยการให้ดวงพรมาดูแลทุกบัญชีของบ้านหลังจากจบงานแต่งงานของระวีทันทีระวีจึงตามมาคุยกับเฒ่าแก่จิวว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของคุณนายเหมยใช่ไหมเฒ่าแก่จิวจึงตอบว่าใช่และฝากให้ระวีช่วยประสานรอยร้าวในครอบครัวเพราะเฒ่าแก่จิวเชื่อว่ามีแต่ระวีเท่านั้นที่สามารถทำได้ระวีจึงตอบตกลงส่วนรณกรก็มาหาโฉมชวีและมาขอคำตอบเรื่องแต่งงานกับโฉมชวีจึงตอบตกลงรณกรจึงชวนโฉมให้ไปอยู่ที่บ้านด้วยกันช่วงค่ำระวีมารับราณีไปทำพิธีแบบจีนต่อที่บ้านของคุณนายเหมยสุดท้ายงานแต่งงานของระวีและราณีก็เสร็จสิ้นด้วยดีที่โรงแรมเฉินและหงโยกแค้นมากที่คุณนายเหมยหักหน้าต่อหน้าทุกคนเฉินจึงรีบเดินตามแผนของตนทันทีส่วนรักและดวงพรก็คุยกันเรื่องที่ดวงพรจะงัดข้อกับเฉินและหงโยกรักเห็นด้วยเพราะยังไงเฉินก็ไม่มีทางเห็นเขาเป็นน้องอยู่แล้วจึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องเกรงใจกันคุณนายเหมยเริ่มกังวลใจเรื่องที่รณกรหายหน้าไปจึงคิดจะหาเมียให้กับรณกรขณะที่รณกรก็นัดระวีกับราณีออกมาพบเพื่อปรึกษาเรื่องโฉมชวีทั้งคู่จึงพาไปอยู่บ้านที่ตนเคยเช่าอยู่ก่อนแล้วค่อยหาทางคุยกับเฒ่าแก่จิวเพื่อหาทางช่วยอีกทีพิสมัยมาเยี่ยมราณีที่บ้านของคุณนายเหมยเพราะเป็นห่วงราณีแต่ก็ไม่พบเพราะราณีออกไปข้างนอกกับระวีพิสมัยจึงขอคุยกับคุณนายเหมยว่าจะส่งชะเอมและทัพเข้ามารับใช้ราณีรวมถึงจันแรมเมียของทัพด้วยดวงพรมาเอาเอกสารบัญชีกับหงโยกและสั่งว่าต่อไปให้เอาไปให้ที่บ้านเพราะเธอจะไม่มาทำงานที่นี่หงโยกจึงโทรไปบอกเฉินจึงนัดประชุมผู้จัดการทุกฝ่ายและให้เลขาบอกฝ่ายจัดซื้อถ้าจะให้อนุมัติอะไรให้เอามาให้เขาเลยภายในเดือนนี้เขาจะรีบอนุมัติให้ระวีเอาเรื่องของรณกรที่รักกับนักร้องในบาร์มาปรึกษากับเฒ่าแก่จิวเพื่อหาทางออกเรื่องนี้เย็นวันนั้นรณกรพาโฉมชวีเข้ามาที่บ้านคุณนายเหมยจึงเรียกไปคุยส่วนตัวและซักประวัติโดยละเอียดของโฉมชวีส่วนเฒ่าแก่จิวและระวีก็ต่อว่ารณกรที่ทำอะไรไม่ปรึกษาก่อนจึงทำให้เรื่องยุ่งยาก